พูดถึงผีดิบแวมไพร์ผีดูดเลือดขึ้นมามีหลายคนรวมถึงผมเองอยากจะเป็นผีดูดเลือดเพราะดูจากในหนังแล้วไม่แก่ไม่เฒ่ามีฤทธิ์มีอำนาจมากอยู่ได้นานไม่ตายเป็นพันๆปีเสียแค่อย่างเดียวกลัวแดดเท่านั้นซึ่งความคิดของผมนั้นถ้าได้เป็นผีดูดเลือดผมไม่ออกมาตอนกลางวันก็ได้สวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องของผีต่างประเทศซึ่งมีอยู่ในประเทศมาเล่าให้ฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับพร้อมกันแล้วตามมาเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กๆให้ผมกับไอชาฟังว่าสมัยนั้นจะมีบาทหลวงนักแสวงบุญต่างชาติต่างภาษาเข้าไปเผยแพร่ศาสนาในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงผู้เฒ่าเล่าว่าบาทหลวงที่เข้าไปเผยแพร่ศาสนาในหมู่บ้านของตนนั้นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวในตาสีฟ้าสดใสผมสีน้ำตาลสูงสง่าหน้าตาคมคายเป็นชายชะกันเต็มตัวบาทหลวงท่านนี้มีชื่อว่าสเตฟานตอนที่ออกมาเผยแพร่ศาสนาบาทหลวงสเตฟานจะเป็นคนที่พูดเก่งมากพูดภาษาพื้นบ้านได้อย่างคล่องแคล่วสำเนียงก็เป็นเหมือนคนบ้านป่าเลยเหมือนว่าบาทหลวงสเตฟานจะเคยอยู่คุ้นเคยกับชาวบ้านมาก่อนยาวนานเลยครับผู้เฒ่าเล่าว่าสเตฟานนั้นพอพูดคุยเผยแพร่ศาสนาของเขาเสร็จเขาก็จะเดินทางเข้าไปในป่าไม่ว่าชาวบ้านจะห้ามปรามไม่ให้เขาเข้าไปเพราะในป่ารอบๆหมู่บ้านตอนนั้นสัตว์ป่าดุร้ายมากมายไม่ว่าจะเป็นเสือหมีผีป่าก็มีเยอะแต่ว่าสเตฟานยิ้มแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่าทุกครั้งพอเช้าเขาก็จะออกมาจากป่าเหมือนเดิมโดยที่เขาไม่เป็นอะไรเลยหน้าตาผ่องใสไม่แสดงความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าแต่อย่างใดจนชาวบ้านป่าตอนนั้นคิดว่าสเตฟานจะต้องมีคาถาอาคมที่เข้มขลังไม่งั้นก็ต้องมีของดีติดตัวมาอย่างแน่นอนด้วยความศรัทธาในตัวของสเตฟานชาวบ้านหลายคนที่ยอมเปลี่ยนศาสนามาอยู่กับสเตฟานก็เยอะตอนที่สเตฟานเผยแพร่ศาสนาอยู่ในหมู่บ้านและใกล้เคียงนี้มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสเตฟานเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆต่อหน้าต่อตาชาวบ้านป่าแห่งนี้เลยนั่นก็คือวันหนึ่งขณะที่สเตฟานกำลังพูดคุยเผยแพร่ศาสนากับชาวบ้านอยู่ได้มีกระทิงที่วิ่งหลงเข้ามาในหมู่บ้านมันควบตะบึงเข้าไล่ขวิดผู้คนชาวบ้านแตกกระเจิงวิ่งหนีกันจ้าละวันแต่พอเจ้ากระทิงตัวนี้วิ่งมาทางสเตฟานมันก็หยุดจ้องมองสเตฟานอย่างหวาดกลัวมันจ้องมองอยู่ครู่แล้วก็ร้องม่อม่อวิ่งหนีหายไปในป่ารอบๆหมู่บ้านด้วยความหวาดกลัวและตกใจสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากชาวบ้านเข้ามารุมถามสเตฟานว่ามีของดีอะไรหรือเปล่ามีคาถาอะไรดีสเตฟานก็บอกว่าไม่มีแล้วทำไมวัวนั่นถึงกลัวเขาก็ไม่พูดอะไรและเขาก็ไม่ได้ใช้เหตุการณ์นี้เพื่อให้คนเปลี่ยนเข้ามานับถือศาสนากับตนแต่อย่างใดเลยอีกเหตุการณ์หนึ่งขณะที่สเตฟานจะเข้าไปในบ้านของนายดำเพื่อเผยแพร่ศาสนาตามหน้าที่ของตนแต่สเตฟานไม่รู้ว่าบ้านของนายดำนั้นเลี้ยงหมาตัวใหญ่ดุยังกระเสือไว้ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าหมาบ้านนายดำนั้นดุมากๆเมื่อสเตฟานเดินเข้าไปในบ้านของนายดำหมาสีน้ำตาลตัวใหญ่โตก็วิ่งกระโจนเข้ามาหาสเตฟานหมายฟัดให้หายหมั่นเขี้ยวเลยก็ว่าได้แต่พอมันวิ่งมาใกล้จะถึงตัวของสเตฟานมันก็หยุดร้องงีดงีดงีดเหมือนกล้ากลัวเมื่อสเตฟานทำท่าเหมือนเรียกมันประมาณว่ามานี่เจ้าหมาน้อยมานี่มาหาฉันเจ้าหมาดุตัวนั้นก็วิ่งกระดิกหางเข้าไปหาสเตฟานสร้างความประหลาดใจให้กับนายดำเจ้าของบ้านเป็นอย่างมาก
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเดินเข้าป่าไปเป็นปกติของเขาคือพอบ่ายคล้อยๆเขาก็จะเดินหายเข้าไปในป่าเพราะเขาบอกชาวบ้านว่าเขานั้นพักอยู่ป่ารอบๆหมู่บ้านแห่งนี้เขาเดินสวนทางกับชาวบ้าน2 คนผัวเมียที่วิ่งหนีกระหืดกระหอบออกมาจากป่าพร้อมเรียกให้คนช่วยไม่ขาดปากเมื่อสวนกับสเตฟาน2 ผัวเมียก็บอกว่านายฝรั่งหนีเร็วงูจงอางวิ่งไล่มาจากข้างหลังไม่ทันที่ทุกคนจะทำอะไรข้างหน้าของสเตฟานก็ปรากฏร่างสีดำขนาดใหญ่กว่าท่อนแขนยกหัวแผ่แม่เบี้ยโยกไปโยกมาตาแดงก่ำจ้องมาทางทั้ง3 คนอย่างประสงค์ร้ายแต่เมื่อสเตฟานจ้องมองมันด้วยสายตาอันดุแข็งกร้าวไม่กระพริบเจ้าจงอางตัวนั้นก็มีท่าทางแปลกๆเหมือนหวาดกลัวค่อยๆมุดหัวลงแล้วก็เลื้อยหนีหายเข้าไปในป่าทันทีเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านล่ำลือเรื่องของสเตฟานไปต่างๆนานาบางคนก็บอกว่าเขามีเวทมนต์เข้มขลังมีของดีคุ้มตัวเป็นพ่อมดหมอผีไปเลยก็มีเพราะบางครั้งมีผีเข้าชาวบ้านอ้างว่าเป็นผีปอบอยากกินเป็ดกินไก่แต่พอสเตฟานเดินเข้าไปยังไม่ได้ทำอะไรเลยผีปอบที่เข้าก็รีบออกไปเลยจนชาวบ้านงงกันพูดอะไรไม่ออกมีหลายครั้งที่ชาวบ้านเจอหมูป่าหมาป่าหรือแม้กระทั่งเก้งกวางควายป่านอนตายอยู่ในป่าทางที่สเตฟานเดินหายเข้าไปพอชาวบ้านถามเกี่ยวกับสัตว์ที่ตายสเตฟานก็บอกว่าไม่รู้มันอาจจะตายเองป่วยตายหรือถูกงูกัดตายหรือเปล่าเพราะว่าร่องรอยที่ชาวบ้านเห็นในสัตว์ที่ตายก็จะเป็นรอยเขี้ยว2 เขี้ยวที่ซอกคอชาวบ้านเลยคิดว่าคงถูกงูกัดตายอย่างแน่นอนครั้งหนึ่งมีนายพรานป่าไปนอนห้างค้างแรมที่ป่าตกดึกพวกเขาก็ได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างล่าง2 สหายที่อยู่บนห้างตั้งใจฟังเสียงที่เดินเข้ามาใต้ห้างของพวกเขารู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงของคนอย่างแน่นอนโดยความเป็นพรานมือดีพวกเขาแยกออกอยู่แล้วว่าอันไหนเสียงสัตว์เสียงคนสัตว์เท้ากีบหรือสัตว์ร้ายทั้งสองมองหน้ากันในความมืดนั้นต่างนั่งนิ่งไม่ทำอะไรจนพวกเขาได้ยินเสียงร้องกรี๊ดของหมูป่าดังอยู่ใต้ห้างทั้งสองตัดสินใจส่องไฟลงไปที่ใต้ห้างนั้นทันทีภาพที่พวกเขาเห็นคือบุรุษคนหนึ่งกำลังกดหมูป่าตัวเขื่องลงกับพื้นดินก้มหน้าลงไปเหมือนกำลังกัดที่ซอกคอของหมูป่าตัวนั้นเมื่อแสงไฟสว่างขึ้นคนนั้นก็พละจากหมูป่าแหงนหน้าขึ้นมามองพรานทั้ง2 คนที่อยู่บนห้างเมื่อเห็นใบหน้าที่แหงนขึ้นมาดูพรานทั้ง2ก็จำได้ทันทีว่านั่นคือสเตฟาน2 พรานพูดขึ้นพร้อมกันแล้วสติสัมปชัญญะของทั้ง2 พรานก็ดับวูบเหมือนไฟโดนปิดสวิตช์รุ่งเช้าทั้ง2เข้าหมู่บ้านก็เล่าเรื่องที่พวกเขาเจอให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านหลายคนที่ได้ฟังบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่ว่าสเตฟานนั้นก็มีเข้ามาที่หมู่บ้านอีกหายไปเลยทุกคนในหมู่บ้านไม่มีใครเจอกับเขาหลายคนก็บอกว่าเขาแค่ย้ายไปเผยแพร่ที่อื่นบางคนก็บอกว่าเขาไม่กล้าเข้ามาที่หมู่บ้านเพราะกลัวว่าชาวบ้านจะกลัวเขาจากพฤติกรรมที่เขาทำและพราน2 คนไปเจอแต่ก็มีแต่เสียงร่ำลือเพราะสเตฟานไม่ย่างกลายเข้าไปที่หมู่บ้านอีกเลย30 กว่าปีผ่านไปในหมู่บ้านได้มีบาทหลวงเดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านคนเดียวมาเผยแพร่ศาสนาชาวบ้านในหมู่บ้านคุ้นเคยกับทุกคนที่เข้ามาที่หมู่บ้านเพื่อเผยแพร่ศาสนาเพราะหมู่บ้านนี้เป็นเหมือนทางผ่านคนที่จะมาเผยแพร่ศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็จะต้องเข้ามาที่หมู่บ้านนี้เสมอเมื่อบาทหลวงเดินเข้ามาใกล้ๆผู้เฒ่าท่านบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตามากๆแต่ยังคิดไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหนจนมีผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดขึ้นว่า
บาทหลวงสเตฟานใช่ไหมบาทหลวงคนนั้นเงยหน้าขึ้นยิ้มให้พร้อมกับพยักหน้าทุกคนในหมู่บ้านตกตะลึงจ้องมองไปที่บาทหลวงสเตฟานผู้เฒ่าก็เช่นกันเพราะว่าบุรุษที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้กับสเตฟานตอน30 กว่าปีที่แล้วไม่ได้แตกต่างกันเลยยังหนุ่มแน่นเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เป็นคนคนเดียวกันสเตฟานนั่นเองเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็พูดขึ้นว่าทำไมบาทหลวงสเตฟานจึงไม่แก่ไม่เฒ่าล่ะครับผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็สายหน้าน้อยๆพูดขึ้นว่ามีหลายคนในหมู่บ้านบอกว่าบาทหลวงสเตฟานอาจจะเป็นผีดิบผีดูดเลือดเพราะจากพฤติกรรมหลายอย่างที่ผ่านมาเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องจริงเพียงแต่บาทหลวงสเตฟานเขาไม่ทำร้ายผู้คนเท่านั้นเองแล้วเขากินอยู่ยังไงครับไอชาถามต่อจากที่มีซากศพของสัตว์ตายในตอนนั้นทุกคนเลยคิดว่าเขาคงกินเลือดของสัตว์เคราะห์ร้ายเหล่านั้นเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดำรงอยู่ได้ก็เท่านั้นเองผมกับไอชามองหน้ากันนึกพิศวงว่าการกินเลือดเป็นผีดูดเลือดจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์จริงหรือจะเหมือนกับในหนังจริงหรือแล้วทำไมบาทหลวงสเตฟานจึงออกมาตอนกลางวันได้ไม่ได้กลัวแดดหรือผมครุ่นคิดอยู่ครู่ก็ชวนให้ชาไปไล่วัวควายกลับเข้าบ้านเพราะว่าดวงอาทิตย์ลอยต่ำลงทุกทีคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแน่กดติดตามช่องได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ